ผู้หญิงก็ทุกข์มากกว่าอ๋อผู้หญิงทุกข์มากกว่าผู้ชายไม่ทุกข์เหรอคะนะมาถามตัวเองดูถามตัวเองดูทำไมเข้าวัดถามตัวเองดูทำไมเข้าวัดอยากได้อะไรเข้าวัดนะก็เพราะว่าแต่ก่อนที่หนูจะไปวัดก็มีมีหมดทุกอย่างก็เพราะว่าแต่ก่อนที่หนูจะไปวัดก็มีมีหมดทุกอย่างแล้วน่าจะมีความสุขพอถึงจุดหนึ่งมันไม่รู้ความสุขอยู่ที่ไหนแล้วเขาบอกว่าไปปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติธรรมก็ดีนะจะได้เป็นคนดีอยากเป็นคนดีแต่พอไปแล้วก็ทำก็ดีนะจะได้เป็นคนดีอยากเป็นคนดีแต่พอไปแล้วก็ก็ทุกข์อยู่นั่นแหละก็ไม่ทุกข์กับอะไรอ่ะก็ทุกข์กับการทำมาหากินทุกข์กับลูกทุกข์กับสามีมองอะไรก็เป็นทุกข์ไปหมดก็แล้วก็สงสัยอยู่ด้วยว่าทำไมผู้หญิงเข้าวัดเยอะกว่าผู้ชายแล้วแฟนก็จะสงสัยอย่างนี้หนึ่งผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายโดยสถิติแล้ว4-1โดยสถิติแล้ว2ผู้หญิงทุกข์มากกว่าผู้ชายนะ1ด้วยความกดดันทางสังคม2ผู้หญิงมีทุกข์5อย่างที่ผู้ชายไม่มีเราไม่รู้นะว่าเจ็บท้องเมนเป็นยังไงเนี่ยถามเราก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเราก็ไม่รู้ด้วยว่าคลอดลูกเป็นยังไงตอบไม่ได้เหมือนกันมันเป็นสะพ้ายต้องออกเรือนน่ะต้องมาเป็นสะพ้ายบ้านอื่นใช่ไหมคะสรุปแล้วผู้หญิงมันทุกข์มากกว่าผู้ชายแต่ว่าเสียตรงอย่างหนึ่งผู้หญิงเป็นศรัทธาหัวเต่าตรงนี้ใช่เดี๋ยวก็แห่ไปนั่นเดี๋ยวก็แห่ไปแต่ผู้ชายจะเสถียรกว่าผู้ชายถ้ามันไปมันคือมันไปเลยไงจะคือแบบเขาจะเร็วกว่าเวลาเขาจะเร็วกว่ามันอยู่ที่นิสัยผู้หญิงเด็ดเดี่ยวก็เยอะนะไม่ใช่ว่าผู้หญิงไม่เด็ดเดี่ยวที่จริงผู้หญิงเด็ดเดี่ยวนะผู้หญิงเนี่ยแต่ที่ว่าทำไมว่าผู้หญิงนี่ศรัทธาหัวเต่าศรัทธาที่หัวเต่าคือไม่ตั้งมั่นเชื่อไว้ก่อนละตามกระแสใช่เชื่อไว้ก่อนเขาว่าก็เชื่อตามเขาว่ามันต่างกันตัวนี้ไม่ว่าจะหญิงจะชายก็ทุกข์ไม่ว่าจะหญิงจะชายนะอย่างครูบาเองก็ตอบไม่ได้ว่าทำไมผู้ชายเข้าวัดน้อยแต่เราก็ผู้ชายเราก็เข้าวัดเหมือนกันพวกมันไม่เข้าเองพวกเพื่อนครูบาครูบาทุกข์ครูบาต้องการสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่มีอยู่นี่เราต้องการคือเราแสวงหาทรัพย์สมบัติถูกไหมก็หวังว่าเราจะมีความสุขแต่พอเรามีแล้วก็มันก็เท่านั้นมันเท่านั้นจริงๆครูบาก็หาแบบจนมีทุกอย่างเลยเราก็ว่าเรามีสิ่งที่มนุษย์ควรมีนะไม่ว่าจะเป็นการยอมรับจากหมู่คณะเพื่อนฝูงการยอมรับจากครอบครัวแม้แต่แฟนเราก็มีเราก็ไม่ได้ผิดไม่ได้ทะเลาะกันแต่เรากลับไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีจะพูดสรุปโดยรวบยอดเลยว่าเราล้มเหลวกับการหาความสุขจากโลกตัวครูบาเองนะล้มเหลวว่าไหนว่ามีครอบครัวแล้วจะมีความสุขวะแล้วมีแต่ความระแวงแคลงใจกันมีแต่ความกังวลใจคิดถึงก็ทุกข์ไม่ได้ไปหาก็เป็นเรื่องอีกแล้วในว่าคิดถึงก็มีความสุขวะทุกข์ห่วงก็ทุกข์ใน
ในว่าห่วงมันมีความสุขวะ อืม เรากลับเห็นแต่ทุกข์คุยกันคุยมา ความเห็นไม่ตรงกันก็ทุกข์อีกละ เราต้องยอมไง ยอม มันขัดใจตัวเองไง โดยนิสัยครูบานี่ชอบอิสระเราชอบอิสระมาก แต่เพราะความอยากได้ของเราเนี่ยแหละทำลายอิสระเรา มันถึงยอมเขาไง ก็อยากได้เขาอยากให้เขายอมรับเราเนี่ยแล้วเราก็ทำลายความเป็นอิสระตัวเองเนี่ยต้องฟื้นใจตัวเองทำให้เขาพอใจถูกไหมไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเถอะฝืนใจตัวเองแค่นั้นแหละไหนว่าความรักมันมีความสุขว่าทำไมมันไม่เป็นอิสระเลยแล้วกลับเห็นไปมุมนั้นแม้แต่การงานต่างๆเนี่ยเฮ้ยรถมอเตอร์ไซค์คันละล้านกว่าบาทก็มีแล้ว โอ้ รถจนรถอะไรที่มนุษย์ควรมีแล้วก็มีแล้วเนี่ยแม้แต่เงินในสิ่งที่มนุษย์ควรมีเราก็พอมีแล้วพูดง่ายคือไม่ได้ลำบากเลยนะไม่ได้ลำบากเลยนะครูบาชีวิตครูบานี่ไม่ได้ลำบากนะถ้าพูดแต่ทางโลกเรามีแม่บ้าน3 คนอ่ะมีแม่บ้าน3 คน ครับ เราไม่เคยพับผ้าห่มไม่เคยปูที่นอนเองไม่เคยซักผ้าเองไม่เคยทำอาหารเองลำบากไหมล่ะเห็นไหมพ่อแม่ก็ให้การยอมรับเราทั้งนั้นแม้แต่ลูกน้องเราเปิดโรงหล่อพระตัวครูบาเองเปิดโรงหล่อพระพนักงานทุกคนเราก็ได้รับการยอมรับ แต่เราไม่เห็นความสุขในนั้นเลยเราล้มเหลวครูบาล้มเหลวมากเราเห็นว่านั่นความสุขที่เราแสวงหานั้นไม่แน่เลยมันสุขทุกๆนะใช่สุขดิบสุขทุกๆแต่ว่าแล้วก็ตามเถอะมีแล้วก็ไปเห็นว่ามันจะมีความสุขจริงๆนะเฮ้ยเขาว่าทะเลไปเที่ยวทะเลแล้วจะมีความสุขก็ปิดนะพอนั้นก็พาพนักงานไปเที่ยวทะเลไปกันหมดเนี่ยไปแล้วก็มันมีความสุขตรงไหนวะทะเลหากทะเลนี่มีความสุขจริงคนที่อยู่ทะเลมันก็สุขตลอดแหละนะเห็นไหมไปเที่ยวญี่ปุ่นอย่างเงี้ยแล้วญี่ปุ่นมันมีความสุขเหรอความสุขมันอยู่ที่ญี่ปุ่นเหรอถึงด้นไปถึงญี่ปุ่นวะยอมอดนั่งหลังขดหลังแข็งขึ้นเครื่องบินไปนะสารพัดพอไปถึงแล้วมันก็เท่านั้นถ้าญี่ปุ่นมีความสุขจริงคนญี่ปุ่นมันก็มีความสุขตลอดแหละความสุขอยู่ที่ไหนกันวะนี่สิ่งที่ครูบาตามหาความสุขจริงๆอยู่ที่ไหนอยู่ที่เงินเหรอมีแล้วก็มันก็ไม่ได้สุขจริงแล้วใช้ก็ควรจะหมด มันลดลงมาก็เป็นเรื่องแล้ว นั่งนับตัวเลข เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้มีอย่างนี้นะในนี้มันลดลงมาหน่อยก็ละต้องเติมใช่ค่ะ นะต้องเติมมีแฟนแล้วจะมีความสุขเหรอไม่เลยมีอะไรล่ะมีรถเราจะมีความสุขเหรอซื้อไม่หยุดอะซื้อแล้วซื้ออีกนั่นน่ะรถอะซื้อจนไม่มีที่จอดซื้อมาก็ไม่ได้ขี่จอดไว้รถซื้อมา2 ปีวิ่งไม่ถึง4,000 โลอะนั่นแหละความสุขแล้วว่ามันสุขจริงเหรอเงินคนอื่นมันหายโดนขโมยหรือว่าเงินในบัญชีคนอื่นมันลดลงเรากลับไม่เดือดร้อนแต่เงินในบัญชีเราลดเดือดร้อนแล้วก็เริ่มแล้วนะทีนี้เริ่มดูแล้วเริ่มใคร่ควรอาศัยความคิดนี่แหละเพื่อเข้าถึงการปล่อยวางเรียกว่าเอาคิดแก้คิด
วันหนึ่งมันมีมะม่วงฝั่งตรงข้ามเป็นของคนอื่น และมีมะม่วงอยู่ฝั่งบ้านเรา ครับ เป็นบ้านป้า เออ นั่นมะม่วงบ้านเขานี่มะม่วงบ้านเราสองมะม่วงพันธุ์เดียวกัน และมีลูกเหมือนกันพันธุ์เดียวกันและมีลูกเหมือนกันมันมีเด็กขับมอเตอร์ไซค์มาเอาไม้มาฟาดเอามะม่วงต้นบ้านตรงข้าม เราเชื่อ แล้วมันมีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งมาเอามะม่วงบ้านเราโดยที่มันไม่ขอ เรากลับไม่พอใจเราก็มาเห็นเฮ้ยทำไมมะม่วงต้นนั้นมันไม่ให้เราทุกข์เลย เออ ทำไมมะม่วงต้นนี้เราทุกข์วะครูบาก็เริ่มสังเกตงี้ไงช่างสังเกตดู มันก็มะม่วง นี่ก็มะม่วงแล้วพันธุ์เดียวกันด้วย ครับ แต่นั่นมันเป็นของเขาไม่ใช่ของเรา อันนี้ของเราไงเราก็มาเริ่มเห็นว่าอะไรที่เป็นของเรานี่โอ้โหนะมันให้โทษเสมอ อย่างสามีเรานะเมื่อก่อนยังไม่รู้จักกันเขาจะไปจีบใครเราเคยเดือดร้อนไหมนะเขาจะไปสามาเลเทเมาเราจะเดือดร้อนไหมแต่พอเป็นของเราล่ะ ไม่ได้ นั่นไง ชัดเจนไหมล่ะฮะนั่งเฉยๆก็ดีแล้วนะพี่น็อตเห็นไหมสิ่งที่เรารักมากที่สุดจะทำลายเราได้มากที่สุดเช่นกัน นี่คือความจริง เราไปเห็นคนอื่นเขาตายนะญาติคนอื่นตายแล้วเฉยแต่พอคนใกล้ตัวเราเริ่มยังไม่ต้องตายหรอก อย่าไปพูดถึงตายเลยเรากลับเฉยไม่ได้ทำยังไงเราถึงจะวางใจเหมือนเราวางใจเหมือนคนอื่นได้วะอะไรเงี้ยสำคัญเลยนะครูบาก็เห็นว่าสิ่งที่เราทุกข์จริงๆคือสิ่งที่เป็นของเราเท่านั้นถึงเราบอกว่าระวังดีๆนะไอ้สิ่งที่เราหวงแหนที่สุดสิ่งที่เรารักที่สุดนั่นแหละพญามารตัวใหญ่นะมันทำลายเราได้มากที่สุดเช่นกันดูดีๆว่าตัวเองชอบอะไรหวงอะไรครูบาก็สังเกตตัวเองนี้ก็ฟังธรรมะไปด้วยศึกษาไปด้วยปฏิบัติไปด้วยค่อยๆทำไปแต่ส่วนใหญ่เกิดจากประสบการณ์ของเรานะฟังก็เป็นแนวทางนะแล้วก็ประสบการณ์เกิดปุ๊บธรรมที่เราเคยฟังมามันจะมาเทียบเคียงกันเราจะเข้าใจสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนเรียกว่าประสบการณ์เนี่ยเห็นไหมเริ่มแยกแยะได้ว่าความสุขคืออะไรนะความทุกข์คืออะไรหากพอใจกับอะไรมันก็สุขกับนั้นแหละจริงไหมยอมรับสิ่งไหนได้สิ่งนั้นไม่ให้โทษกลับให้คุณยกตัวอย่างง่ายๆเข้ามานี่อยากให้แต่หลวงตาเหยียบหัวให้บางคนนี่ถูกเหยียบหัวแล้วน้ำตาไหลปิติยินดีเบิกบานแล้วก็นั่งอยู่ก็ขำอยู่คนเรานี่นะทำง่ายๆแค่นี้มันยังไม่รู้แค่ยอมรับเท่านั้นเองยอมรับพร้อมที่จะให้หลวงตาเหยียบไม่ทุกข์ลองไม่ต้องคนอื่นหรอกเอาผัวตัวเองเหยียบนี่แหละมันไม่ได้ตีกันเลยล่ะเหยียบเหมือนกันทำไมไม่เหมือนกันอันนึงยอมรับอันนึงไม่ยอมรับการยอมรับจึงเป็นการปล่อยวางการยอมรับยกตัวอย่างอีกง่ายๆนะเราไปเล่นสงกรานต์โอ้ยใครสาดน้ำนี่ดีใจนะสนุกสนานเพลิดเพลินเพราะอะไรเรายอมรับเราพร้อมที่จะเปียกไงเตรียมตัวแล้วพร้อมเราจะเปียกแล้วแต่งตัวเพื่อไปเปียกโดยเฉพาะนั่นคือเรายอมรับพร้อมที่จะเปียก
อีกอันนึงเราไม่พร้อมที่จะเปียกนะแค่น้ำค้างบนใบไม้หยดนะหยดใส่หัวแค่นั้นหลังหงุดหงิดเลยน้ำหยดเดียวเท่านั้นนะเพราะอะไรเพราะเราไม่พร้อมที่จะเปียกเหมือนกันทำไมไม่เหมือนกันนะเห็นไหมเปียกเหมือนกันแต่ทำไมไม่เหมือนกันมันน่าคิดอยู่นะถ้าว่าอาการเปียกนั้นทำให้เราทุกข์จริงๆเลยมันไม่ได้เกี่ยวกับเปียกหรือไม่เปียกมันอยู่ที่ยอมรับกับไม่ยอมรับยอมรับสิ่งใดได้ก็สุขกับสิ่งนั้นพอใจสิ่งใดได้ก็สุขกับสิ่งนั้นคนพอใจในเพศนักบวชก็มีความสุขในเพศนักบวชพอใจที่จะภาวนาก็มีความสุขกับการภาวนาไม่ใช่ว่าเข้าไปเป็นนักบวชแล้วคนจะพอใจเสมอนะถ้ามันพอใจมันไม่สึกไปหรอกจริงไหมความสุขจึงอยู่ที่แค่ความพอใจเท่านั้นเอาสินะถ้าไม่เชื่อก็ไปลองไปไล่ดูเนี่ยตัวเองพอใจอะไรแล้วมันทุกข์ก็อยากจะรู้เหมือนกันมาเล่าให้ฟังหน่อยนะถ้าพอใจแล้วมันทุกข์นะการยอมรับความจริงได้นั่นแหละความจริงคืออะไรล่ะทีนี้ความจริงคืออะไรความจริงไม่ใช่ความถูกต้องความจริงไม่ใช่ความดีความจริงไม่ใช่ความไม่ดีคนจะพูดจริงก็จริงคนจะพูดโกหกก็จริงหรือพูดง่ายๆคือการกระทำไม่ว่าจะดีหรือชั่วล้วนเป็นความจริงจะถูกหรือผิดล้วนเป็นความจริงนะนั่นแหละความจริงพูดง่ายๆคือสิ่งที่เราสัมผัสสิ่งที่เราเห็นเราสัมผัสเราอยู่ด้วยนั่นคือความจริงทั้งหมดเข้าใจคำว่าความจริงไหมก็เข้าใจแบบเรียนมาว่าความจริงเป็นสัญญาอย่างเงี้ยแต่ความจริงแบบทางที่บอกต้องเห็นความจริงถึงจะยอมรับเอ้าคำว่าความจริงเป็นธรรมดาหรือว่าธรรมชาติก็ว่าได้คนเราน่ะไม่ยอมรับความจริงตายนี่ตายหมดอยู่นี่ความจริงมีเกิดมาแล้วไม่ตายมีไหมไม่มีคนเกิดย่อมมีคนตายและใครเกิดคนนั้นก็ต้องตายมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่เรากลับไม่เคยยอมรับความจริงนี่อยากเกิดแต่ไม่อยากตายถูกไหมนั่นเท่ากับว่าเราไม่ยอมรับความจริงพอมันตายปุ๊บเราไม่ยอมรับเราก็ทุกข์ไงนะถ้าเรายอมรับโอ้มันธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมดามากๆครูบากลับเห็นมันเป็นของธรรมดามากถ้ามันเป็นเรื่องแปลกคือไอ้ไม่ตายนี่แปลกแล้วใช่อันนี้น่าศึกษาเพราะมันไม่ตายซึ่งแต่ไม่เคยมีปรากฏบนโลกใบนี้จะตายช้าตายเร็วมันก็ตายนี่คือความจริงบุคคลใดเห็นความจริงว่ามันเป็นเช่นนั้นแหละใจยอมรับตามความเป็นจริงนั้นว่าถูกแล้วไม่เดือดร้อนกับมันพอความจริงนั้นปรากฏขึ้นนั่นแน่นั่นแน่กูว่าแล้วมันเป็นความจริงแล้วเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเอาความต้องการเราไปแทรกแซงความจริงนั้นซึ่งความจริงมันต้องตายมันต้องเปลี่ยนแปลงนะมันต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาหรือเรียกว่าอนิจจังไม่มีอะไรเที่ยงแท้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามีขึ้นมีลงเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาทุกสรรพสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแม้แต่ความรู้สึกอารมณ์เราสุขทุกข์ก็เปลี่ยนแปลงไม่มีใครสุขตลอดแล้วก็ไม่มีใครทุกข์ตลอดเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาจริงไหมนี่คือความจริงถ้าเราเห็นว่านี่แหละความจริงคือมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ชีวิตก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเมื่อก่อนก็เด็กกว่านี้นี่จริงไหมมันไม่ได้โตมาแล้วเท่านี้นี่เมื่อก่อนก็เด็กกว่านี้นี่เดี๋ยวก็โตนี่เห็นไหมเดี๋ยวเราก็แก่นะตายนี่นั่นแหละคือความจริงแต่เราจะยอมรับความจริงตามความเป็นจริงได้ไหมนี่คือหน้าที่เราศึกษาความจริงยกตัวอย่างนะจะอุปมาอีกให้ฟังนะมีชาย2 คนนะเดินมาพร้อมกันไอ้คนหนึ่งเห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกนะเขาไม่พอใจเขาอยากให้พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกนะเป็นไปได้ไหมก็เหมือนคนไม่อยากตายนั่นแหละพอมันขึ้นทางทิศตะวันออกเมื่อไหร่มันจะทุกข์ตลอดเลยทำไมไม่ขึ้นทางทิศตะวันตกวะคือไม่เข้าใจความจริงความจริงมันเป็นของมันอย่างนั้นมันย่อมขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกนะอีกคนหนึ่งเห็นถูกต้องเดินมาจบ ยอมรับได้ว่าพระอาทิตย์มันขึ้นถูกแล้วและมันก็ตกถูกแล้วสมควรเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะขึ้นกี่ครั้งก็ไม่เดือดร้อนมันจะตกกี่ครั้งก็ไม่เดือดร้อนนั่นเพราะเขาเห็นความจริงคนที่อยากให้มันขึ้นทางทิศตะวันตกคนประเภทนี้ปัญญาอ่อนปึกเขาเรียกปึกภาษาอีสานปึกคือไม่ยอมรับความจริงเพราะอะไรเพราะตัณหาคือความอยากให้เป็นดังสิ่งที่ตัวเองต้องการตัณหาตัวตัณหานี่จะแทรกแซงความจริงเราไม่เห็นความจริงหรอกหากมีตัณหาเพราะมันอยากให้เป็นดังที่มันต้องการเหมือนเด็กหากเราเข้าใจว่าเด็กเขาเป็นของเขาอย่างนั้นเขาอยู่นิ่งไม่ได้เขาดื้อเป็นธรรมดานะเวลามันดื้อแล้วก็จะไม่วุ่นวายกับเขาเห็นไหมแต่เมื่อไหร่ก็ตามเราไม่อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นเป็นเรื่องแล้วเป็นปัญหาแล้วต้องมีการใช้ไม้เรียวช่วยแล้วนี่เห็นไหมคนที่ไม่ยอมรับความจริงจึงเดือดร้อนจึงทุกข์นี่ความจริงทุกอย่างมันจริงหมดนั่นแหละคนขี้โม้มันก็จริงมันก็โม้มันของมันอ่ะมันก็จริงอ่ะมันโม้ของมันอ่ะแล้วก็ฟังเฉยๆดินี่เห็นไหมแต่เราไม่อยากให้มันโม้มันก็ทุกข์นะว่าไอ้นี่ขี้โม้มันขี้คุยจังเลยวะมึงไปพูดไกลๆที่นี่คือเราไม่ได้อยากได้ยินไงตัวครูบาเองไปภาวนาอยู่ในป่าอยู่ที่วัดหลายที่มากเราเรียนรู้ประสบการณ์เหล่านี้มานะแล้วภาวนาแล้วไก่มันขันมันมีไก่ป่าไก่แจ้เขาเรียกไก่แจ้ไก่อยู่วัดนั้นประมาณสักเกือบ 2,000 ตัวได้มั้งนะมันเยอะพูดง่ายๆถึงมันเยอะจนนับไม่ได้แหละไก่มันเยอะเรากำลังเราอยากนั่งให้มันสงบนะพอเรานั่งสมาธิอยู่ไก่มันขันขึ้นมาตี 2ไก่ขันไก่อะไรมาขันตี 2เอาปกติไก่มันจะขันเช้าใช่ไหมอันนี้มันมาขันตี 2ทุกข์มากเพราะเราไม่อยากได้ยินเราคิดว่าเสียงไก่มันรบกวนเรานะเรานั่งสงบอยู่แล้วเนี่ยนั่งเงียบๆอยู่แล้วเนี่ยแล้วเสียงไก่มารบกวนเราเลยทุกข์ทำยังไงล่ะทีนี้ในเมื่อไปบังคับให้มันหยุดก็ไม่ได้ก็เลยเอาเสียงอื่นมากบเอาหูฟังมาเสียบหูจะเปิดธรรมะฟังแค่ได้ยินเสียงธรรมะเพียงเล็กน้อยเฮ้ยนี่เราก็ได้ยินเหมือนกันแต่ทำไมเสียงนี้เราพอใจเสียงนั้นเราไม่พอใจที่จริงเสียง
ไม่ได้ทำร้ายเรา การได้ยินนะไม่ได้ทำให้เราไม่สงบ เห็นไหมการได้ยินไม่ได้ทำให้เราทุกข์นะหากมันเงียบแล้วมันสงบได้คนหูหนวกคงสงบกันหมดแล้วถูกไหมคนหูหนวกนี่ไม่ได้ยินอะไรเลยมันคงสงบแหละคงบรรลุเป็นพระอรหันต์หมดแล้วจริงไหมเนี่ยเสียงไก่ทำให้เราทุกข์เสียงธรรมะทำให้เราสุขสองเสียงนี้ได้ยินเหมือนกันเราจึงเห็นว่าความทุกข์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้ยินหรือไม่ได้ยินแต่มันอยู่ที่ว่าเราไม่พอใจเสียงมันเลยทุกข์เราไม่พร้อมที่จะได้ยินเราไม่พร้อมที่จะรับฟังความจริงนั้นเสียงไก่ไม่ได้รบกวนเราแต่เราน่ะไปเสือกยุ่งกับเสียงนั้นเห็นไหมยกอีกตัวอย่างหนึ่งไปภาวนาอยู่ที่วัดจำชื่อวัดไม่ได้ในหมู่บ้านเขาเปิดเพลงเสียงดังมากทั้งที่เราอยู่ในเขาที่เงียบแล้วกลางคืนเสียงจะลอยขึ้นที่สูงนะกลางคืนเสียงจะชัดมากแล้วเขาก็มีดนตรีอยู่ในหมู่บ้านเป็นเพลงคาราบาวเลยช่วงนั้น เกิดความทุกข์รำคาญไม่พอใจมาอะไรวะมันเล่นดนตรีอะไรเวลานี้คนกำลังภาวนานู่นนะมันว่าอย่างนั้นเลยนะรำคาญรู้สึกว่าหงุดหงิดใจมากก็เลยเห็นความทุกข์เฮ้ยทำไมเราไปเที่ยวพวกผับไปเที่ยวตะวันแดงเราทำไมไม่รู้สึกทุกข์เลยแต่ทำไมเราได้ยินงี้มันทุกข์ทั้งที่ได้ยินเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นไม่ได้ยินแบบจนคุยกันไม่รู้เรื่องแต่เข้าไปในร้านอาหารอย่างนั้นได้ยินจนคุยกันไม่รู้เรื่องกลับไม่วุ่นวายกลับไม่รู้สึกว่าทุกข์กลับพอใจยินดีที่จะได้ฟังนะแต่อันเนี้ยเสียงเพียงแค่เล็กน้อยลอยมากระทบหูเรากลับเกิดความทุกข์เป็นอย่างมากเห็นไหมว่าเรายอมรับกับไม่ยอมรับเราพร้อมที่จะไปเที่ยวเรายอมรับฟังเสียงนั้นจะดังแค่ไหนก็ไม่สามารถทำให้เราทุกข์ได้แต่เนี่ยเราไม่ยอมรับเสียงนี้เราไม่ยอมรับที่มันสิ่งที่มันปรากฏขึ้นมาเราอยากให้มันเงียบไงพอมันไม่เงียบอย่างที่เราต้องการมันก็เลยทุกข์เห็นไหมมันมีแค่นี้เองความสุขกับความทุกข์ถ้าเราเข้าใจปุ๊บต่อให้มันมีเสียงอะไรมาก็เฉยได้มันจะเกิดจากประสบการณ์ของเราพวกนี้ทุกข์ก็ต้องเผชิญจริงๆนะไม่ใช่มานั่งนึกเอานะมันต้องเผชิญทุกข์จริงๆไม่พอใจจริงๆและสามารถก้าวข้ามอารมณ์นั้นได้จริงๆเราจะรู้วิธีก้าวข้ามด้วยตัวเราเองนั่นเรียกว่าการปฏิบัตินะนี่ชีวิตฆราวาสทำอยู่แค่นี้ก็พออยู่แล้วนี่พูดถึงการปฏิบัติแบบฆราวาสนะการวางใจให้ตรงต่อความจริงให้ได้นะใครวางได้มากก็ทุกน้อยใครยอมรับความจริงได้มากเท่าไหร่ก็ทุกน้อยเท่านั้นใครยอมรับไม่ได้ก็ทุกตลอดมีอยู่แค่นั้นเนี่ยรถวิ่งในทางนั้นก็หุ้ยช้าจังเลยวะตอนไหนจะถึงเห็นไหมเพราะมันอยากถึงเร็วพอมันช้ามันก็ทุกถูกไหมเพราะเราไม่ยอมรับว่ามันวิ่งเท่านั้นแหละ มันมีความหวังที่มันเป็นเป้าหมายมาอยู่มีเจตนาเรียกว่ามีเจตนาอยากให้มันเร็วพอมันช้าก็วุ่นวายก็ทุกข์อยากให้ลูกได้ดั่งใจลูกไม่ได้ดั่งใจก็ทุกข์อยากให้สามีภรรยาได้ดั่งใจสามีภรรยาไม่ได้ดั่งใจก็ทุกข์อยากให้เขาทำอย่างนี้เขาไม่ทำอย่างนี้ก็ทุกข์เห็นไหมว่าเราเอาตัณหาตัวเองเอาความต้องการตัวเองไปแทรกแซงความจริงของเขาอย่างนั้นนี่เห็นไหมฆราวาสปฏิบัติแค่นี้ก็พออยู่ถ้าทำเป็นนักธรรมของนักภาวนาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ธรรมของนักภาวนาที่นี่ไม่ใช่อย่างนี้ละอันนี้เป็นแค่สัมมาทิฏฐิคือความเห็นตรงต่อความจริงแต่ธรรมของนักภาวนาทิ้งแม้แต่ความเห็นนั่นทิ้งแม้แต่ความคิดไม่เอาแล้วเลิกเชื่อความคิดตัวเองแล้วมันจะคิดดีหรือคิดไม่ดีก็ไม่เชื่อมันแล้วจะเห็นว่าสุขกับทุกข์เกิดจากความคิดแล้วทีนี้ไอ้ความคิดที่มันผุดขึ้นมามันถูกผลักดันด้วยอำนาจของอารมณ์โกรธขึ้นปุ๊บไม่พอใจปุ๊บคิดได้แต่เรื่องโกรธไม่รู้เมตตาหายไปไหนไม่รู้ความดีหายไปไหนเพราะอะไรเพราะอารมณ์นั้นครอบงำจิตนะจิตจึงตกอยู่ใต้อำนาจของอารมณ์เมื่อจิตเศร้าหมองจิตเต็มไปด้วยไฟโทสะกิริยาของจิตหรืออาการของจิตย่อมแสดงออกมาตามอำนาจของจิตนั้นเข้าใจไหมถ้าพูดง่ายๆคือมันโกรธมันก็คิดแต่เรื่องโกรธมันอยากได้มันก็คิดแต่เรื่องอยากได้มันรักมันชอบมันก็คิดแต่เรื่องชอบนั่นหมายความว่าความคิดถูกผลักดันด้วยอารมณ์ยิ่งคิดยิ่งมีอารมณ์ยิ่งมีอารมณ์ยิ่งคิดยิ่งมีอารมณ์คิดไปคิดมาฆ่าตัวตายก็มีคนจริงไหมโดยเฉพาะคนที่มีชื่อเสียงอย่างพวกดารานะมีหลายคนมากนักร้องที่ว่าประสบความสำเร็จที่เราเห็นว่าเขาประสบความสำเร็จยิงตัวเองตายก็เยอะฆ่าตัวเองตายก็เยอะทั้งที่เราก็เห็นว่าเฮ้ยเขาประสบความสำเร็จนะมีชื่อเสียงมีการคนยอมรับมากแต่ทำไมเป็นโรคซึมเศร้าล่ะเพลงนี่แต่ละเพลงนี่สวยหรูทั้งนั้นเป็นเพลงที่ให้กำลังใจทั้งนั้นแต่ทำไมเขาเป็นโรคซึมเศร้าล่ะนะเห็นไหมมันเป็นเรื่องของจิตล้วนๆจิตที่ไม่มีธรรมเป็นที่พึ่งเหมือนคนไม่มีบ้านฝนตกก็เปียกไม่มีที่หลบแดดออกก็ร้อนไม่มีที่หลบคนที่มีธรรมะเป็นที่พึ่งเท่านั้นถึงจะมีบ้านมีเรือนเป็นของตนเองมีที่หลบภัยเวลามีภัยมาใครสร้างบ้านได้แน่นหนาถาวรก็ปลอดภัยนะพอทุกข์ปุ๊บมีลมเป็นเพื่อนมีลมเป็นเครื่องอยู่นะตัดเข้าลมเลยหรือเรียกว่าอานาปานสติหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆจากที่มันจะคิดปรุงแต่งสังขารให้เกิดอารมณ์มากขึ้นไม่ให้มันปรุงให้มันจ่ออยู่กับลมเท่านั้นสังเกตไหมว่าเวลาเราโมโหเราหายใจเข้าลึกๆอารมณ์มันจะคลายออกแต่กำลังร้องไห้อยู่หนักๆเนี่ยแค่หายใจเข้าลึกๆไงกำลังร้องไห้อยู่มันก็สามารถคลายอารมณ์ตรงนั้นได้ถูกไหมลมหายใจนี้อัศจรรย์นะมันอัศจรรย์มากลมหายใจเนี่ยถ้าฝึกจนดีแล้วเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆก็มีความสุขอัศจรรย์ไหมล่ะทำไมพระอยู่ในป่าในเขาได้อะเนี่ย2 วัน3 วันกินอาหารมื้อนึงอ่ะเขาไปเอาความสุขจากไหนไปอยู่ในป่าในเขาเดินก็เหนื่อยเดินจนเท้าแตกอยู่ในป่าในเขาห้องน้ำก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีทำไมท่านพอใจยินดีได้เพราะจิตมันมีอาหารอันอื่นเนี่ยจิตต้องมีอาหารเนี่ยจิตนี่เสพอารมณ์เป็นอาหารนี่ร่างกายนี่เสพอาหารของกายเสพข้าวปลาอาหารพวกนี้ที่เรากินเข้าไปเนี่ยแต่จิตนี่เสพอารมณ์แล้วเราจะเอาอารมณ์ใดให้จิตเสพที่ไม่มีภัยอาหารก็มีทั้งภัยถูกไหมมีทั้งอาหารที่เป็นประโยชน์อาหารที่เป็นโทษอารมณ์ก็เหมือนกันอารมณ์ที่เป็นประโยชน์กับอารมณ์ที่เป็นโทษก็มีเราจะปรุงอาหารประเภทไหนให้จิตเสพให้จิตได้กินเห็นไหมตัวนี้นี่
หากจิตไม่มีความสงบเป็นอาหารของจิต จิตย่อมกลับมาเสพอารมณ์ที่เป็นกามนะครูบาทุยชอบเอาขนมให้หมา บิณฑบาตทุกวันตอนใหม่ๆครูบาทุยก็จะฉีกขนมเอลเซ่5 บาทให้มันเรียกมันว่าอีหน้าแหลมหมาตัวนั้นน่ะอีหน้าแหลมใหม่ๆมันกินขนมครูบาทุยเอาขนมให้กินมันกินเนี่ยให้ยังไงมันก็กินวันนั้นครูบาทุยพัฒนาเอาปิ้งตับให้มันน่าจะได้จากพี่น็อตนี่แหละเพราะว่าพี่น็อตเอาปิ้งตับมาใส่บาตรนะด้วยความหวังดีอยากให้หมากินอร่อยขึ้นนะก็เลยเอาปิ้งตับให้หมากินพอมันได้กินปิ้งตับมันอร่อยกว่าขนมมันไม่เอาเลยทีนี้เอาขนมให้มันไม่สนใจมันไม่เอาเลยมันจะรอเอาปิ้งตับครูบาทุยจำเป็นต้องเอาปิ้งตับให้มันทุกวันเห็นไหมว่าถ้ามันมีอาหารอันเลิศรสกว่าอาหารที่มันเคยเสียบมันก็ไม่เอาเนี่ยเปรียบเทียบอย่างนี้ตอนนี้เราก็คิดว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วสำหรับเราแต่ครูบาบอกว่าไม่ครูบาก็เคยมีเราถึงบอกว่าไม่แต่เราไม่เคยมีอาหารชนิดใหม่ให้จิตได้เสพไม่มีสมบัติอันเลิศกว่าที่มันอร่อยกว่าให้มันกินมันจึงไม่รู้เลยว่ามันมีอาหารที่อร่อยกว่านั้นมันก็เลยไม่ยอมทิ้งอันนี้นะกินอันนี้ดีกว่าอย่างน้อยๆกูก็ยังได้กินอยู่นะไม่กล้าที่จะทิ้งไปเอาอันใหม่มันเหมือนกับคนที่เข้าไปในเมืองแห่งถนนเส้นหนึ่งมีสมบัติมากนะใหม่ๆเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยไปเห็นหินสีก็เก็บเอาสวยงามเลยลูกแก้วเงี้ยเอาลูกแก้วตาแมวเงี้ยสวยดีไว้เก็บเอาหินสีเก็บเอาจนเต็มตะกร้าเต็มตะบุงไปเลยก็คิดว่านี่แหละดีแล้วนะเลิศแล้วก็ยอมแบกไปเรื่อยๆทีนี้ไปเจออันใหม่อาจจะไปเจอหยกนะไอหินสีที่เราแบกมันเททิ้งโดยไม่เสียดายเลยไปค้นเอาหยกใส่ตะกร้านั้นแทนนะไปเจอหยกเจอบุษราคำนะก็แบกไปอีกก็คิดว่านี่แหละสมบัติเลิศแล้วนะที่เราหาได้ตอนนี้มันเลิศที่สุดแล้วยอมแบกไปมาไปเจอทองคำทีนี้โหอลามงามตาไอ้พวกนี้สาดทิ้งยังโดยไม่เสียดายเลยนะก็ยอมแบกทองอีกแบกมาไปเจอโคตรเพชรไอ้ทองคำที่แบกมาน่ะทิ้งเหมือนเดิมอ่ะมันต้องมีอาหารใหม่ให้มันนะมันจะทิ้งได้โดยไม่เสียดายทำไมครูบาทิ้งสมบัติตัวเองออกมาได้ง่ายๆล่ะก็เพราะเรามีอาหารตัวนี้ไงเรามีความสุขอื่นมาทดแทนมันต่างกันตรงนี้เหมือนเด็กนี่แหละนะตอนนี้เอารถเฟอร์รารี่ให้มันก็ไม่รู้หรอกมันไม่เอาแต่ถ้าเอากันดั้มให้มันเอาเอารถบังคับให้มันนี่มันเอาวันนั้นไม่เอาหรอกซึ่งไม่รู้เลยว่ารถเฟอร์รารี่นั่นน่ะมันสามารถไปซื้อกันดั้มได้เป็นไม่รู้กี่พันกี่หมื่นตัวเห็นไหมเพราะเขารู้ได้แค่นั้นนะพระพุทธเจ้าท่านก็เห็นอย่างนี้แหละทำยังไงล่ะก็ยังต้องยอมเสี่ยงกันดูล่ะเอาเสี่ยงเดินตามคำสอนพระพุทธเจ้าดูล่ะนะไม่มันต้องลงทุนนะ การลงทุนมีความเสี่ยงมันต้องลงทุนจริงแค่ผลของทานเนี่ยนะแล้วก็อิ่มใจแล้วแค่นี้มันก็ง่ายที่เราจะเทียบเคียงทานเราไม่เห็นได้อะไรเลยมีแต่เสียออกไปทำไมเราอิ่มใจล่ะอิ่มใจไหมไม่อิ่มใจไม่ทำหรอกมีเท่าไหร่ให้หมดเนี่ยยิ่งให้ยิ่งมีความสุขใจทั้งที่เราไม่ได้อะไรเลย
มีแต่เสีย เงินกูก็เสีย เวลากูก็เสีย แต่ทำไมมันรู้สึกพอใจยินดี รู้สึกมีความปิติใจอิ่มเอมใจเบิกบานใจ นั่นแหละคือสมบัติของใจนะคนฉลาดอาศัยสมบัติข้างนอก เปลี่ยนเป็นสมบัติของใจนะอาศัยทรัพย์สมบัติที่ตัวเองมีเนี่ยแลกมาเป็นสมบัติของใจที่ไม่มีใครปล้นไปได้หมดก็ไม่เป็นสมบัติประเภทนี้มีแล้วหมดไม่เป็นนึกถึงตอนไหนก็อิ่มใจตอนนั้นกรรมประเภทนี้นี่คนฉลาดเห็นไหมเรื่องของใจนี่เป็นเรื่องเหตุใหญ่ที่สุดแล้วนะใจตัวนี้แหละโลกนี้จะเจริญขึ้นหรือเสื่อมลงก็เป็นเรื่องของใจเท่านั้นไม่ใช่เรื่องของข้างนอกแก้ไม่ถูกทางนะสังคมมันแก้กันไม่ถูกทางที่มันแก้กันที่ใจคนนี้นะหมู่บ้านใดมีศีลมีธรรมหมู่บ้านนั้นก็อยู่ง่ายนะอยู่ง่ายคือมันอยู่ที่เราอ่ะกูบอกว่าจัดการตัวเองนี่ง่ายที่สุดนะจัดการคนอื่นนี่ยากที่สุดเลยการจะเปลี่ยนความเห็นคนนี่ยากมากแต่ตัวเองเนี่ยทำได้เห็นไหมนี่ทำของฆราวาสมันไม่ยากเลยนะแค่วางใจให้มันถูกเท่านั้นเองฉลาดหาประโยชน์จากทุกสิ่งฉลาดจงเป็นผู้ฉลาดหาประโยชน์ให้ได้จากทุกสิ่งอย่ามองโลกในแง่ลบสิ่งที่เราสัมผัสได้ประโยชน์สิ่งใดไปเห็นคนขี้โม้ก็ได้ประโยชน์นะเราจะไม่โม้แบบมันเห็นคนไม่ดีก็ได้ประโยชน์เราจะไม่กล่าวตู่เขาเลยเราจะว่าเราจะไม่ทำเช่นนั้นเห็นคนดีก็ได้เขาไปเป็นไอดอลเห็นไหมหาประโยชน์ได้คนฉลาดไม่แต่ขี้ก็ไปทำปุ๋ยได้ไม่แต่พิษงูเข้าไปทำยาถอนพิษได้เห็นไหมสภาวะทุกสภาวะมีปัญญาอยู่ในนั้นทุกการก้าวย่างมีปัญญาอยู่ในนั้นแต่เราจะฉลาดหาได้ไหมฉลาดหามันได้ไหมแม้แต่ของเสียของอะไรก็ตามที่มันเสียไปเคยขำกับของที่มันเสียไปไหมเคยแบบไม่ทุกข์กับของที่มันเสียไหมถ้าใจเรามันฉลาดดิมันไม่แสวงหาความทุกข์ให้ตัวเองนะอะไรจะเสียไปก็ไม่ทุกข์เลยเพราะมันฉลาดแต่ของเราน่ะไม่ได้หรอกยังไม่เสียก็ทุกข์แล้วลองไปดูให้มันดีๆนะเราเห็นพระที่เราเคยอยู่ด้วยรองเท้าคู่เดียวหายทะเลาะกันแพงก็ไม่ว่าหรอกนะจะมาใส่คู่ละ1,000 2,000หายแล้วก็ยังพอที่จะทะเลาะกันหน่อยอันนี้75 บาททะเลาะกันของเสียไม่พอใจเสียอีกต่างหากเราว่ามันหายก็ดีได้คู่ใหม่ครูบาไปจอดรองเท้าไว้ตอนไปบิณฑบาตจอดไปข้างรถตู้กลับมามันหายรองเท้าหายแล้วก็เราจะได้คู่ใหม่เราไม่กังวลกับมันเลยนะแล้วก็เดินเท้าเปล่ากลับวัดขึ้นรถเราเดินลงรถก็เท้าเปล่าเดินเท้าเปล่าอยู่วันหนึ่งก็หารองเท้าคู่ใหม่ได้ถึงสมมุติว่ามันหาไม่ได้เลยสมมุติว่ามันหาไม่ได้เลยมันหาไม่ได้แล้วรองเท้านั้นลองเดินแบบพระพุทธเจ้าดูสมัยก่อนก็ไม่มีรองเท้าจะได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านเดินยังไงแน่เห็นไหมถ้าคนมันฉลาดนะแนวมุมมองมันจะบวกเสมอ
มันจะหาประโยชน์ให้กับตัวเองแต่คนสมัยนี้มองโลกในแง่ลบหาแต่ความทุกข์ให้กับตัวเองเรื่องของเขาเรายังไม่รู้จักเราก็ทุกข์แล้วเนี่ยเห็นไหมก็ไม่รู้ว่าหาอะไรกันอยู่ตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าเรากำลังหาอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้มันฉลาดขึ้นมีคำถามไหมนิพพานเป็นอย่างไรครับ จัก จะไปนิพพานได้ต้องปฏิบัติแบบไหนบ้างสารวัตร เราขี้เกียจพูดเรื่องนี้มันเหมือนอธิบายสมการให้เด็กอนุบาลฟังมันเหมือนอธิบายสีแดงให้คนตาบอดฟังไม่มีทางเข้าใจหรอกจะเปรียบเทียบยังไงมันก็ไม่เข้าใจสีแดงเหมือนพริกสุกพริกสุกก็ไม่เคยเห็นสีแดงเหมือนมะเขือเทศสุกมะเขือเทศสุกก็ไม่เคยเห็นสีแดงเหมือนสีธงชาติสีธงชาติก็ไม่เคยเห็นแดงแป๊ดอธิบายยังไงมันก็ไม่เข้าใจหรอกเพราะมันตาบอดรักษาตาดีกว่าไม่ต้องอธิบายมาจะรักษาตาให้ทำอย่างนี้วิธีรักษาตานะนั่งดูลมเข้าดูลมออกให้ได้ทุกลมหายใจนะทำแค่นี้ให้มันได้ทุกคำถามจะมีคำตอบอยู่ในนั้นและคำถามจะหมดไปก็อยู่ในนั้นนี่คือวิธีรักษาตาเราขี้เกียจอธิบายนะอธิบายยังไงมันก็ไม่เข้าใจมันต้องรักษาตาเข้าใจไหมสร้างเหตุให้มันถึงผลต่อให้ไม่รู้ว่าผลมันคืออะไรแต่สร้างเหตุไปเดี๋ยวมันก็รู้นะนี่มันต้องเป็นอย่างนั้นก็อยากให้การปฏิบัติใช้ชีวิตขณะใช้ชีวิตประจำวันเช่นการพูดคุยกันเราต้องดูลมอย่างไร เวลาเราพูดเราไม่ต้องดูลมใครมันพูดไปดูลมไปได้เวลาพูดก็ให้รู้ว่าพูดสิ่งใดคำพูดเราเป็นไปเพื่อประโยชน์หรือเป็นไปเพื่อทำลายไม่ใช่ว่าพูดหวานหรือพูดหยาบคายไม่ใช่บางคนพูดหยาบคายพูดแข็งกระด้างแต่เป็นไปเพื่อประโยชน์บางคนพูดจาไพเราะอ่อนหวานนะแต่เป็นไปเพื่อทำลายเขาเรียกว่าอะไรนะพูดชอบอะไรนะวาจาเขาว่าไม่เบียดเบียนด้วยวาจานะไม่ใช่ว่าพูดไม่เพราะนะเราอย่าเข้าใจผิดนะปิยวาจา ไม่ใช่พูดไม่เพราะแต่คำพูดเหล่านั้นเป็นไปเพื่อสิ่งใดต่างหากบางคนพูดไม่เพราะแต่หวังให้เขาเจริญเห็นไหมบางคนพูดเพราะแต่หวังทำลายต้องดูให้มันดีนะตรงนี้ต้องแยกแยะให้มันออกอย่าไปดูที่รูปแบบว่าเฮ้ยนี่พูดจาไพเราะนี่พูดจาไม่ไพเราะเราคิดว่าพูดไม่ไพเราะนั้นเป็นของไม่ดีพูดไพเราะเป็นของดีนี่เรายังแยกไม่ออกเลยไอคนนี้พูดไม่ไพเราะแต่เป็นไปเพื่อเจริญเป็นไปเพื่อประโยชน์เห็นไหมต้องแยกประโยชน์แยกโทษให้ออกเราจะรู้ว่าเราจะมองข้ามคำพูดที่ไม่สวยหรูไปมาอย่างนี้ถ้าเราเองเราดูเจตนาเราเลยได้ไหมว่าเราจะพูดเพื่ออะไรมันต้องรู้ว่าตัวเองพูดเพื่ออะไรพูดไปดูลมไปไม่ได้หรอกนะหยุดพูดมันถึงดูลมได้ระมัดระวังว่าคำพูดเราเบียดเบียนนะ
เบียดเบียนเขาไหมคือทำลายเขาไหมหรือว่าให้ประโยชน์กับเขาพระพุทธเจ้าท่านบอกถึงบอกว่าต่อให้เป็นความจริงหากพูดแล้วไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่พูดนิ่งเสียต่อให้ไม่เป็นความจริงนะต่อให้คำพูดนั้นไม่เป็นความจริงเลยนะแต่หากพูดแล้วเกิดประโยชน์ก็พิจารณาสมควรพูดหรือไม่พูดมันเป็นประโยชน์อยู่อย่างนี้แต่ไม่เป็นความจริงบางคนโกหกเพื่อให้คนอื่นสบายใจแต่ไม่ได้โกหกเอาตัวรอดนะต่างกันกับโกหกให้เราเอาตัวรอดแยกให้มันออกด้วยเราโกหกหวังว่าโกหกเรื่องของเราเนี่ยให้เขาสบายใจอย่างนั้นผิดมหันต์แต่เราโกหกเพื่อให้เขาสบายใจเขาเรียกว่าอุบายเราไม่ได้โกหกเพื่อเอาตัวเองรอดนี่น่าพิจารณานะตัวนี้เนี่ยต่อให้ไม่เป็นความจริงหากเป็นประโยชน์ก็ควรพิจารณาว่าสมควรพูดหรือไม่พูดเห็นไหมมันต้องอยู่ที่บุคคลด้วยต้องแยกแยะให้มันถูกหมดหรือยังคำถามไปโลดครับครูบาเวลาอะไรผมหายผมจะคอยคิดว่าในอดีตผมเคยเอาของเข้ามาเหมือนชดใช้เขาผมคิดถูกหรือเปล่าครับคิดผมเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วลูกเขาเป็นแบบนี้อาศัยความคิดเพื่อแก้ความคิดเห็นไหมอาศัยความคิดสงสัยเราเคยขโมยของเขามาเราก็ไม่ทุกข์มากให้มันเสียแต่ของอย่าให้ใจมันเสียนะแต่คนเราเสียของไม่พอเสียใจด้วยทำยังไงเราจะเสียแต่ของแต่ใจไม่เสียนี่แหละวิธีคิดแบบนี้ก็ใช้ได้นะสงสัยเราเคยทำกับเขาไว้เขาเลยมาเอาคืนก็เป็นอาศัยความคิดเพื่อเข้าถึงการปล่อยวางหรือว่าช่างมันเถอะใช้ได้ถ้าคารวะคิดได้อย่างนี้ก็พออยู่ก็จะทำให้ตัวเองทุกข์ไปมากกว่านั้นทำไมในเมื่อมันเสียไปแล้วน่ะจริงไหมนี่คนฉลาดจะไม่ทำให้ตัวเองทุกข์มากก็ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆมันต้องเป็นอย่างนั้นนะท่านแน่มันจะว่าอย่างงี้ท่านแน่ว่าแล้วเสียแต่ของอย่าให้มันเสียใจนะให้รู้ว่ามันมีได้มันก็มีเสียเป็นธรรมดาพระพุทธเจ้าท่านพูดไว้หมดนั่นแหละแต่เราไม่เคยเข้าไปพิจารณาใครควรยอมรับความจริงนี่มีพบมีจากมีได้มีเสียนะมีรักมีชังมีขึ้นมีลงพูดได้ง่ายคือมันเป็นธรรมคู่มีต้นมีปลายนะมันไม่เคยเป็นอันเดียวบุคคลใดเข้าถึงคำว่าอันเดียวได้ไม่เคลื่อนจึงไม่มีต้นไม่มีปลายไม่มีได้ไม่มีเสียเป็นอันเดียวใครเข้าใจตัวนี้ได้ก็หมดไม่ต้องคุยอะไรกันแล้วมีสุขมันก็มีทุกข์เป็นธรรมดาเห็นไหมถ้าอยู่บุคคลใดอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ได้ก็พ้นออกจากสุขจากทุกข์ได้มันจะอยู่เหนือได้ยังไงวะ มันเหนือจริงๆนะผมว่าเขาไม่รู้จะพูดยังไงเว้ยเมื่อก่อนก็ไม่เคยเข้าใจหรอกเราเห็นสุขกับทุกข์นี่เท่ากันเลยไม่ต่างกันเลยสุขก็มีอยู่ทุกข์ก็มีอยู่นะแต่เราไม่ไปแทรกแซงมันสุขเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นมันทุกข์เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเราเห็นว่ามันไม่แน่สักอย่างไอ้สุขกับทุกข์นี่เกิดดับเหมือนกันเราจึงไม่เดือดร้อนกับมัน
ไม่อยากให้มันดับมันก็ดับ อยากให้มันอยู่มันก็ไม่อยู่ อยากให้สงบนานๆมันก็ไม่สงบนานๆมันก็สงบเท่าที่มันสงบเราก็เห็นมันเป็นอย่างนั้นความจริงเราก็ไม่ยุ่งกับมันสุขก็สุขไปทุกข์ก็ทุกข์ไป หน้าที่กูคือดูมึงเท่านั้นเองเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไง ทีนี้มันไม่ได้หวังความสุขความทุกข์แล้วแต่มันมีสุขมีทุกข์แต่ไม่มีใครเป็นเจ้าของความสุขความทุกข์นั้น เป็นเพียงสภาวะที่จรไปและจรมานะเป็นเพียงสภาวะที่เกิดดับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยของมัน และมันก็ดับลงตามเหตุปัจจัยของมันเช่นกันนี่วันนี้ก็พอแค่นี้จบ อ่า